เป็ดครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับคาวาซากิครับ Z300 ครับตัวนี้ครับติดตั้งกับรีโมทการขโมยแม็กครับตัวนี้ครับเช่นเคยครับวันนี้รีวิวการใช้งานครับติดตั้งเรียบร้อยครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับแล้วเริ่มนะครับเริ่มจากการล็อกครับล็อกแบบมีเสียงครับอันนี้คือล็อกแล้วนะครับล็อกแบบมีเสียงเมื่อคนมาโดนรถเราเขย่ารถเราเล่นรถเรานั่งรถเรานะครับจะมีเสียงร้องเตือนก่อนครับครั้งแรกสั้นๆครับกระแทกหน่อยครับครั้งแรกจะเป็นการร้องเตือนก่อนครับสั้นๆครับถ้าโดนอีกต่อเนื่องกันทีนี้ร้องยาวเลยครับครับกรณีอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำไปตำแหน่งเดิมครับให้รถเงียบได้ครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยครับเดี๋ยวเสียงจะเงียบเองครับประมาณ30วินาทีครับล็อกอีกแบบครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับล็อกแบบโหมดเงียบครับโหมดเงียบคือกรณีเราไปจอดสถานที่ที่เราไม่อยากมีเสียงรบกวนผู้อื่นครับจะมีแค่ไฟสัญญาณกระพริบนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลหรือสถานที่ราชการอะไรเช่นนี้นะครับโอเคต่อไปครับจะเป็นการครับสาธิตครับการสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับสมมุติว่ารถถูกสตาร์ทขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถสั่งดับรถได้นะครับรถดับนะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวก็จะสาธิตการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับเมื่อล็อกไว้จะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับสมมติว่ากุญแจนี้เป็นกุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาแทงทำลายเบ้านะครับเมื่อเราไขออนครับไขมาตำแหน่งออนครับรถจะร้อนทันทีครับและจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับระบบจะตัดระบบไฟออกนะครับดูครับไขออนครับตามไม่ติดนะครับดับรถก็ไม่หยุดร้องนะครับครับจนกว่าเราจะเห็นตัวรถครับว่าไม่มีคู่อื่นอยู่นะครับเราค่อยกดคลายล็อกนะครับแต่ถ้ารถยังร้องอยู่นะเรายังไม่เห็นตัวรถครับอย่าเพิ่งไปกดคลายล็อกนะครับให้เรากดล็อกไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นโจรขโมยรถอยู่เราไปคลายล็อกให้เขาเอารถเราไปได้เลยนะครับอย่าเพิ่งกดคลายล็อกนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับกับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทการขโมยครับแมสตัวนี้ครับเช่นเคยครับก็ในชุดนี้หมดให้2ตัวครับใช้งานได้ทั้ง2อันครับสำรองไว้บ้าน1อันใช้1อันครับได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ